วัสดีค่ะก็กลับมาช่องเค้กหม้อแกงอีกแล้วนะคะช่องของคนทำเค้กนะคะและขนมจากกระทะและหม้อแกงเท่านั้นวันนี้เราเอาเมนูง่ายแสนง่ายนั่นก็คือมัชเมลโล่ค่ะแค่ส่วนผสม3อย่างเท่านั้นนะคะแต่เพื่อนๆก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันค่ะ2นะคะเราจะใช้น้ำมันนะคะในการทาพิมพ์ทาให้ทั่วเลยนะคะเพื่อกันนะคะมัดเมโลติดนะคะทาพักไว้เลยค่ะค่ะต้มจนน้ำตาลละลายหมดนะคะใช้ไฟอ่อนนะคะตรงนี้ระหว่างนี้ต้องคนตลอดเวลานะคะค่ะพอน้ำตาลละลายหมดอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปใส่ภาชนะกันนะคะเพื่อจะตีกันต่อนะค่ะเราจะเทน้ำตาลลงไปนะหลังจากนั้นนะคะเราจะไปตุ๋นเจลาตินกันนะคะโดยใช้ไฟต่ำสุดนะเจลาตินต้องเป็นอย่างนี้นะคะอิ่มน้ำเต็มที่นะเดี๋ยวเราไปทำให้อุ่นก่อนนะใช้ไฟต่ำนะคะในการตุ๋นเจลาตินนะคะให้เราเจลาตินละลายหมดค่ะเจลาตินเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดการกันต่อค่ะนะคะแล้วตีนะคะแต่ว่ามันจะร้อนอยู่อย่างเงี้ยนะเราอาจจะใช้น้ำแข็งรองจะตีในลักษณะอย่างนี้นะจนถึงนะคะเป็นฟองขาวนะคะเราจะรู้สึกว่าหนักขึ้นนะคะเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็นว่ามันหนักขึ้นมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเราไปเทใส่พิมพ์กันนะคะแล้วหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเซตติ้งไว้ประมาณ 4-5 แล้วก็เซตนะคะทุกอย่างนะคะอยู่ประมาณ 4-5 ชั่วโมงนะคะซึ่งแนะนำว่าทำกลางคืนนะเช้ามาเราก็จะได้กินมัชเมลโล่ที่อร่อยแล้วนะคะนี่นะคะเราก็จะทิ้งไว้นะคะประมาณ 4-5 ชั่วโมงค่ะค่ะทีนี้เรามาขั้นตอนต่อไปกันเนาะจะใช้ไฟเบามากๆเลยนะคะในการที่จะเอาความชื้นออกจากแป้งนะคะข้าวโพดจะเทแป้งข้าวโพดลงไปนะผัดสักครู่เอาความชื้นออกนะคะหลังจากนั้นนะคะจะรอให้เย็นที่สุดนะคะแล้วก็พักให้เย็นนะคะเดี๋ยวเราจะไปในจัดการนะคะในส่วนของมัชเมลโล่กันค่ะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราจะเทนะคะแป้งข้าวโพดบางส่วนลงไปก่อนนะคะแล้วก็จ่ายไว้ให้ติ่มเลยเนาะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเอามัชเมลโล่ลงกันนะคะเราจะเทมัชเมลโล่ลงไปนะคะจะได้เห็นในลักษณะอย่างนี้แล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะเราโรยแป้งลงไปอีกนะคะเพื่อไม่ให้มันติดนะคะโรยแป้งที่มัชเมลโล่ทั้งหมดนะคะให้มัชเมลโล่นะคะดูดแป้งไปให้หมดเลยซึ่งเราสามารถนะคะทำเมนูทำขายอย่างอื่นได้นะคะอันนี้นะคะก็คือขนมไม่ต้องพึ่งเตาอบนะคะเด็กๆชอบนะคะอย่างนี้นะคะเราก็สามารถทำไอเดียนะคะใส่ในแก้วขายได้หรือเอาไปตกแต่งหน้าเค้กค่ะเราแบ่งเป็นชิ้นๆเลยนะคะแค่นี้นะคะเราต้องเอาแป้งนะให้ห่อให้หมดร้านมัชเมลโล่นะคะเพื่อที่จะได้นะคะมัชเมลโล่นะคะที่นิ่มนะคะเดี๋ยวเราดูความนิ่มกันนะใครที่ชอบนะคะมัชเมลโล่นิ่มๆอย่างนี้ทำได้นะคะเป็นการลดต้นทุนนะคะกรณีที่เราจะไปทำคุกกี้ต่อนะคะหรือบราวนี่มัชเมลโล่นะคะซึ่งมัชเมลโล่ถ้าเราซื้อเนี่ยมันจะราคาค่อนข้างแรงนะถ้าเราทำเองเนี่ยต้นทุนอันนี้อยู่ที่ประมาณ30 บาทนะคะเดี๋ยวเราไปจัดวางกันนะคะนี้นะคะเราก็ได้มัชเมลโล่แสนอร่อยกันแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานเค้กหม้อแกงก็ขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ